วันนี้นะครับเรามาฟังคุ้มพลังของออร์บิทครับเตรียมโรงงานอุบลทรายไหลครับครั้งที่ 4มาดูพาวเวอร์กันนะครับออร์บิท2004ครับซ้าย3 แท่นซ้าย4 แท่นครับออร์บิท2004ซ้ายแต่ Channel A ครับ ID 8,000ซ้าย2 แท่นตู้กลางนะครับเป็นตู้1x1นะครับตู้12 นิ้วตู้ตัวใหม่ครับของออร์บิทมาดูคนมิกกันครับ